การสร้างวัตถุ3มิติในโปรแกรม Photoshop เมื่อเราต้องการสร้างวัตถุ3มิติให้เข้าสู่คำสั่งในการสร้างจากเมนูบาร์ทางด้านบนที่คำสั่ง 3D เลื่อนลงมาที่ New Mesh from Layer เลือกไปที่ Mesh Preset และเลือกในส่วนของเมนูต่างๆซึ่งจะมีรายการปรากฏขึ้นเป็นลักษณะของรูปทรงต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรงกรวยรูปโคนนะครับทรงซิลินเดอร์นะฮะทรงกระบอกหรือว่าเป็นสเฟียร์หรือว่าเป็นริงเป็นแฮชต่างๆเป็นโดนัทพวกนี้ก็เลือกสร้างขึ้นมาได้หรือว่าจะเลือกสร้างเป็น wine bottle เป็นขวดไวน์ตรงนี้เราก็จะสามารถสร้างขึ้นมาได้เราจะลองสร้างไปที่ wine bottle นะฮะคลิกเลือกลงไปโปรแกรมก็จะทำการสร้างวัตถุ3มิติขึ้นมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถควบคุมมุมมองโดยการเลื่อนเมาส์มาที่มุมด้านล่างซ้ายของจอนะครับตรงนี้จะเป็นคำสั่งมีอยู่3คำสั่งในการควบคุมหน้าจอก็คือตัวแรกก็คือ Orbit คลิกค้างที่ Orbit เลื่อนเมาส์ไปทางขวาซ้ายหรือด้านบนด้านล่างจะเป็นการควบคุมมุมมองนะครับหมุนจอส่วนที่2ก็คือเป็นคำสั่งในการแพนเมื่อเราคลิกค้างเลื่อนไปทางขวาทางซ้ายด้านบนด้านล่างก็เลื่อนหน้าจอได้ส่วนที่3จะเป็นคำสั่ง Dolly คล้ายๆกับการซูมนะครับอันนี้คลิกค้างแล้วเลื่อนไปด้านหน้าหรือดึงเมาส์เข้าหาตัวก็จะเป็นการคล้ายๆกับซูมอินซูมเอาท์เมื่อได้วัตถุ3มิติขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะกำหนดสีกำหนดแสงหรือว่ากำหนดสภาพต่างๆได้ซึ่งโปรแกรมก็จะมีแสงมาให้เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็สามารถใช้แสงในเบื้องต้นได้ส่วนสีถ้าหากต้องการจะเปลี่ยนให้เข้าไปสู่รายการเมนูเพื่อเปลี่ยนก็คือจะมีในรายการ 3D นะครับคลิกที่แท็บ 3D ตรงนี้จะเห็นในส่วนของ wine bottle ก็จะมีในส่วนของตัว label material ในส่วนของ bottle material และในส่วนของ cap material เช่นเราต้องการจะเปลี่ยนสีในส่วนของ label ตรงนี้ก็สามารถคลิกเลือกที่ label material แล้วให้ดูค่า property ทางด้านบนตรงนี้จะมีค่า material อยู่ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีในเบื้องต้นสามารถเปลี่ยนที่รายการ diffuse คลิกที่ diffuse นะครับแล้วเลือกสีได้ตามต้องการก็คลิกเลือกไปก็จะปรากฏสีโชว์ขึ้นมาที่จอให้เรากดโอเคได้เลยตรงนี้ก็จะสามารถทำได้ส่วนของ cap นะครับอันนี้ก็เลือกไปที่ cap material ก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิมคลิกที่ diffuse จะใช้สีอะไรก็สามารถควบคุมสีลงไปได้นอกจากจะเปลี่ยนสีแล้วเรายังสามารถเปลี่ยนลักษณะของการแสดงผลของพื้นผิวเช่นมีความมันวาวมีความด้านเราสามารถปรับที่ค่า reflection จะเป็นการควบคุมความมันวาวให้เกิดขึ้นนะครับที่วัสดุบริเวณนี้ก็จะมีความมันวาวที่ label material ค่า reflect มากขึ้นก็สามารถควบคุมการสะท้อนนะครับ reflect คือการสะท้อนมากขึ้นได้อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปควบคุมได้ในส่วนนี้ซึ่งถ้าหากว่าต้องการจะกำหนดรายละเอียดมากกว่านี้เช่นต้องการจะควบคุมฉลากหรือว่านำฉลากมาปะลงไปบนขวดตรงนี้นะครับก็ให้เข้าไปในส่วนนั้นเช่น label material ก็ในส่วนของ diffuse นี่คือสีนะฮะสีของฉลากที่เราเห็นอยู่เราสามารถนำภาพเข้ามาเช่นคลิกที่ diffuse นะครับด้านหลังจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือภาพที่จะใช้เอามาแปะลงไปได้คลิกลงไปที่นี่เลือกไปที่ edit texture นะครับตรงนี้คือส่วนที่จะหุ้มรอบๆของขวดนั่นเองซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเตรียมภาพเอาไว้เช่นเรามีฉลากตรงนี้เราก็เลือกทั้งหมดนะครับเลือกทั้งหมดแล้วก็ copy ภาพนำมาวางที่นี่ได้เลยปรับไซส์ได้ตามต้องการตำแหน่งต่างๆนะครับเมื่อวางวัตถุได้แล้วเป็นภาพได้แล้วก็กลับมาที่งานที่เป็น 3D ตรงนี้ก็จะพบว่าจะเริ่มมีวัตถุเกิดขึ้นนะครับจริงๆจะมีวัตถุเกิดขึ้นซึ่งเราสามารถที่จะหมุนดูนะฮะอันนี้เราหมุนดูครับ
จะเริ่มเห็นวัตถุเกิดขึ้นมาที่นี่นะครับในส่วนของตัวการแสดงผลตรงนี้นะฮะนี่ปุ๊บก็สร้างขึ้นมาในส่วนนี้กลับมาที่ไฟล์ตัวนี้นะครับจะเริ่มเห็นการแสดงผลปรากฏขึ้นมาครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะนำวัตถุต่างๆสร้างขึ้นมาใน Photoshop เป็น 3D และนำวัตถุที่เป็นภาพหรือว่าวัตถุอื่นนำมาแทรกในไฟล์ที่นี่เลยนะครับหลังจากนั้นก็ปิดไฟล์นี้ตอบ yes ไปเพื่อเซฟไฟล์นะฮะก็สามารถที่จะนำวัตถุมาได้ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถประยุกต์ใช้ได้กับวัตถุอื่นๆได้อีกด้วยนะครับในกลุ่มของ 3D ก็สามารถทดลองสร้างและปรับเปลี่ยนดูได้นะครับ